พูดว่าความรักที่ดีก็คือความรักที่ไม่ต้องการอะไรตอบแทนเนี่ยมันเป็นความรักที่เราได้จากพ่อแม่อย่างเดียวปะความรักหนุ่มสาวหรือความรักแบบเพื่อนหรืออะไรโตมาอะไรเงี้ยมันไม่มีหรอกที่แบบเราไม่ต้องการอะไรตอบแทนอ่ะฉันให้เธอไปเธอต้องรักฉันเข้าใจว่ามันเป็นแบบ conditional love มันไม่มี unconditional love หรอกเธอไม่รักฉันเอาของฉันคืนมาเพราะฉะนั้นมุมมองความรักก็พี่ว่ารักตัวเองให้มากที่สุดอะรักคนอื่นได้แต่ต้องรักตัวเองให้มากที่สุดแล้วอย่าไปรักคนอื่นในจุดที่ว่าทำให้ตัวเองเสียใจอย่าเอารีโมทคอนโทรลความสุขไปให้คนอื่นเอาเก็บไว้ที่ตัวเราแล้วเรารักเขาได้นะแต่ว่าคนกดคอนโทรลอิโมชันอะต้องเราต้องเป็นคนอินชาร์จเราต้องเป็นคนอินคอนโทรลโอเคสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะขออนุญาตจับมือได้ไหมดู energy ตายแล้ว energy น่าจะแมทช์กันอยู่เพราะว่าเป็นคนแบบว่าพูดเร็วเหมือนกันพูดเร็วแต่ว่ารายการเนี้ยเตยแอปมาหลายเทปแล้วเตยค่อยๆพูดเดี๋ยวนี้พี่ก็พยายามเอามือวางอย่างนี้ เราได้ว่าไม่อยากให้เอามือแบบขยับไปขยับมาเยอะเราได้เอาตั้งแต่เริ่มต้นก่อนที่เชิญมาเพราะว่าชื่อเสียงของพี่ป่านจดจันมากเรื่องการพาโอ้โหเรื่องการพาศิลปินดารานักแสดงไปต่างประเทศใช่ไหมคะน้องสาวเตยน้องฝ้ายก็ไปกับพี่ป่านอ๋อใช่ใช่ไหมทำงานกับฝ้ายอยู่โอเคเดี๋ยวเตยค่อยๆไล่มาตั้งแต่จุดเริ่มต้นแต่วันนี้ถามคำถามแรกก่อนวันนี้หัวใจเป็นไงบ้างคะหัวใจสบายดีค่ะนี่แน่โอเคสบายดีในแง่ไหนบ้างช่วยขยายความสบายดีในแง่ที่ว่าไม่มีอะไรที่ทำให้เสียใจแล้วก็ไม่มีอะไรที่ทำให้ดีใจคืออยู่ตรงกลาง very แบบ neutral อะไรเงี้ยไม่ได้มีการขึ้นลงของหัวใจมากไม่ได้มีอะไรทำให้ตื่นเต้นหรือไม่มีอะไรทำให้เสียใจก็หัวใจสบายดีเขาบอกว่าหัวใจที่รู้สึกดีที่สุดคือหัวใจที่เป็นกลางจริงไหมสำหรับพี่ว่าจริงนะเพราะว่าการมี volatility ใน emotion เนี่ยมันเหมือนเป็นการเอา remote control ของเราอะของความสุขของเราอะยื่นให้คนอื่นแล้วก็ให้ลองกดดูว่ากดสิฉันอยากให้เธอมีความสุขกดสิฉันอยากให้เธอเสียใจกดสิฉันอยากให้เธออารมณ์ดีซึ่งถ้าเกิดเรามีหัวใจเป็นกลางอะก็เหมือนกันเรา neutralize จุดตรงนั้นเนาะแล้วมันก็เหมือนเรา take control ของความสุขของเรามากขึ้นนะคะโอเคเมื่อกี้เราคุยกันหลังกล้องนิดเดียวเรื่องของการคุยกับเทอราพิสต์อยากให้พี่ป่านพูดถึงการพูดกับนักจิตวิทยาหรือว่าคุณหมออย่างเงี้ยว่าปัจจุบันมันเป็นเรื่องที่ปกติมากการเข้าหาจิตแพทย์เป็นเรื่องธรรมดายังไงบ้างคะคือสำหรับพี่เนี่ยนะจิตแพทย์เนี่ยแบบเปลี่ยนชีวิตพี่เลยนะคือพอดีจิตแพทย์พี่เป็นคนต่างชาติเป็นชาวเลบานอนอะไรเงี้ยพี่คุยกับเขามาตั้งแต่พี่ไปเมดกาลาปีแรกก็คือปี 2018 เนอะคืออย่างเดี๋ยวต้องเล่าให้แบ็คกราวด์ให้น้องเตยฟังก่อนตอนเด็กๆเนี่ยเวลาพี่เป็นเด็กที่เรียนหนังสือค่อนข้างที่จะเก่งพอสมควรแล้วก็แต่พี่ก็โตมาโดยการถูกบูลลี่ถูกการแบบtrade favor for friendship คือเป็นแบบต้องทำกันบ้านต้องปลูกต้นไม้จำตอนเด็กๆปลูกถั่วเขียวปลูกอะไรอย่างนี้ได้ไหมพี่ต้องปลูก3ต้นเพราะว่าต้องไปให้เพื่อนในกลุ่มด้วยเพราะถ้าไม่ปลูกเนี่ยเขาจะไม่ให้ไปกินข้าวด้วยหรือแล้วเขาก็จะเลือกต้นที่ดีที่สุดไปอะไรเงี้ยถ้าเราไม่อนุญาตให้เขาทำอย่างนั้นเขาก็จะไปเมาว่าผมเรามีเห่าแล้วก็จะไม่มีใครอยากกินข้าวกับเราแล้วเราเป็นเด็กอ่ะเราคือเราก็จะโดนบูลลี่โดนอะไรเงี้ยอย่างเงี้ยมากมายแล้วมันก็เลยทำให้พี่เนี่ยเหมือนมี drive บางอย่างแล้วก็มีเขาเรียกว่าอะไรนะความทะเยอทะยานบางอย่างที่อาจจะเกินมนุษย์ปกติทั่วไปแต่มันก็มาจากส่วนตรงนี้แหละจากการที่มีปมในวัยเด็กแล้วพอพี่มาถึงจุดหนึ่งที่พี่คิดว่าพี่ประสบความสำเร็จจุดหนึ่งอย่างเม็ดเนี่ยสำหรับพี่เนี่ยพี่ถือว่าพี่โอ๊ยตายละเราเป็นแบบว่าตาสีตาสานะลูกตาสีตาสาเราได้ไปถึงจุดนั้นแบบพี่ก็คิดว่าปีแรกเป็นอะไรที่พี่ประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งละจากการเราใช้เหมือนแบบ negativity อ่ะ ambition ในการแบบ drive ตัวของเราอ่ะจากจุด A มาถึงจุด B จากจุด B ไปถึงจุด C อ่ะเราอาจจะไม่ต้องใช้ความ negative ก็ได้พี่ก็เลยรู้สึกว่าบางทีเนี่ยฉันประสบความสำเร็จแต่ฉันไม่มีความสุขอ่ะพี่ก็เลยอยากมีความสุขมากขึ้นพี่ก็เลยเริ่มต้นจากการไปคุยกับ therapist ซึ่งทุกวันเนี้ยคือเปลี่ยนชีวิตมากพี่ถึงไม่รู้สึกอะไรไงถึงพี่จะโดนคนจะรักพี่ชอบพี่เกลียดพี่หรืออะไรพี่ไม่มีความรู้สึกเพราะว่าเหมือนพี่ neutralize หมดแล้วมันเหมือนทำแบบไม่มีปุ่มอะไรที่จะกดได้แล้วกดไปเหมือนกดเปิดไฟปิดไฟอะไรเงี้ยไม่รู้สึกซึ่งมันบอกว่าหัวใจเป็นกลางไม่สำหรับเตยเพราะว่าเตยอยู่ในช่วงที่บาลานซ์ energy ตัวเอง
มากคือเตยอ่ะมักจะมีคำพูดติดปากที่พูดกับเพื่อนมึงกูอ่ะขับเคลื่อนด้วยความเกลียดชังพอเรามีกัสความแค้นที่แบบมึงดูกูเดี๋ยวกูทำได้ใช่ใช่มึงพูดว่ากูทำไม่ได้หรอกกูทำได้แล้วมัน drive ถึงจุดหนึ่งอ่ะแล้วพอจุดหนึ่งอ่ะมัน drain ใช่ใช่แล้วเตยไม่เคยคิดพอยนี้เลยอ่ะจนเตยเพิ่งมาฟังว่าอ๋อแต่เรา move จากจุด B ไปจุด C ด้วย love หรือด้วยเป็นอย่างอื่นก็ได้เดินไปก็ได้หรืออะไรอย่างนี้ก็ได้ซึ่งไอ้ที่เราบอกว่าเราจะพยายามพิสูจน์มึงพูดว่ากูทำไม่ได้กูจะทำให้ได้คนเดียวที่เราพิสูจน์อ่ะคือเราพิสูจน์ให้ตัวเราเองรู้ปะเราคือคนอื่นเขาพูดครั้งเดียวแล้วเขาก็ลืมไปแล้วเหมือนพี่อ่ะจะโดนแกล้งมากตอนพี่ประมาณป .4 แล้วสิ่งต่างๆอ่ะที่พี่ทำอ่ะตอนนั้นอ่ะเหมือนพี่ก็ prove to แบบ your younger self อ่ะ your แบบ fourth grade self ว่าโอเคเธอทำได้แต่เพื่อนหรือคนที่พูดตอนนั้นเขาจำไม่ได้แล้วมันคือเป็นเหมือนแบบบอกเตยตัวเล็กๆหรือป่านตัวเล็กๆว่าเราทำได้นะสิ่งที่เขาพูดมามันไม่ใช่เรื่องจริงใหม่ชอบมากเดี๋ยวพูดแล้วก็จะร้องไห้นี่ใช่เห็นน้ำตาคลอเดี๋ยวทิชชู่นิดนึงไม่ร้องไห้ไม่หรอไม่นี่คือธรรมดาปกติมากชอบนะพี่ป่านใหม่สำหรับเตยคือต่อให้เตยอยู่กับเรื่องใจเรื่องอะไรแต่ว่าสำหรับเตยคือเตยเป็นคนเชื่อใน feeling ตัวเองมากแล้วมันจะแบนมันจะ1และ2และ3แล้วพอเราต้องจูนหาบาลานซ์ยากอ๋อโอเคนึกว่าตอนทิชชู่โอเคตอนทิชชู่โอเคต่อค่ะเต้ยขอย้อนกลับไปหน่อยก่อนหน้าที่พี่ป่านจะมีชื่อในวงการอย่างเงี้ยคือชื่อสำหรับเตยนะเวลานี้คือพี่ป่านพาเซเลบดังๆไปเดินพรมแดงมีตรงนั้นด้วยแล้วก็มีอย่างทำงานต่างประเทศด้วยจ้ะแต่อยากรู้แบ็คกราวด์ตั้งแต่แรกว่าทำอะไรมาเป็นใครมาแล้วตอนนี้ทำอะไรอยู่เนี่ยค่ะพี่ก็เป็นเด็กธรรมดาเนี่ยแหละก็คือเป็นเกิดในครอบครัวชนชั้นกลางนะพ่อแม่แยกทางกันแล้วก็พี่เรียนหนังสือก็คือถือว่าเป็นคนเรียนเก่งอ่ะเพราะว่าตอนเด็กๆอ่ะเราไม่มีอะไรดีเลยหน้าตาเราก็ไม่สวยบ้านเราก็ไม่รวยความสามารถทางด้านดนตรีกีฬาไม่ได้อะไรเลยแล้วคือแล้วพอดีพี่มีลูกพี่ลูกน้องซึ่งอายุไล่เลี่ยกันคือแบบห่างกัน5 เดือนอะไรเงี้ยแล้วคือแต่ก่อนตอนเด็กๆตอนอนุบาลเหมือนไปโรงเรียนด้วยกันแล้วเขาสวยอะแล้วเขาเป็นดาวอะคือเขาได้ถือป้ายเขาได้แบบเป็นนางนพมาศถึงตอนเด็กๆอยู่แล้วเราอะคือเป็นแบบเขาก็จะรีเฟอร์เราว่าชื่อปลาป่านกับปลาแต่ปลาสวยป่านไม่สวยอะไรเงี้ยคือเหมือนเราอะจะโดนกดจากตรงนั้นมาตั้งแต่ตอนเด็กๆสิ่งเดียวที่พี่จะสามารถมีดีได้อะก็คือเรียนเก่งคือเราไม่มีช้อยส์อื่นเข้าใจป่ะเราหันซ้ายหันขวาแบบไม่มีอะไรเหลือแล้วก็คือการเรียนพี่ก็เลยใช้เหมือนการเรียนอะเป็นที่เป็นแบบโอเคนี่คือเป็นสิ่งที่ฉันตั้งใจว่าดีที่สุดของฉันเพราะว่าอย่างตอนเด็กๆอะเคยมามีการแสดงหน้าเวทีที่โรงเรียนอะไรเงี้ยพี่ไม่เคยได้รับเลือกเลยนะเคยได้แสดงอยู่2 ครั้งแต่เขาให้เด็กทั้งหมดทั้งชั้น300 คนแสดงนั่นพี่ก็เลยได้แสดงกลางสนามใหญ่แค่นั้นพี่ก็ดีใจแล้วแต่ว่าแบบเธอไปเป็นดัมเมเยอร์เธอไปเป็นลีดไม่เคยพี่ก็เลยเนี่ยก็เลยถือว่าเป็นเด็กที่เรียนเก่งเพราะพี่ผ่านประถมมัธยมปุ๊บจุดที่พี่คิดว่าพี่โอ๊ยตายแล้วกูก็เก่งเหมือนกันนี่หว่าก็คือตอนที่พี่เข้าโรงเรียนเตรียมได้แล้วพอพี่เข้าทั้งที่จริงๆพี่เป็นคนเก่งเลขมากนะแต่ว่าตอนที่พี่อยู่ม.ต้นเนี่ยเราก็คิดว่าแบบหรือเราอาจจะเก่งในแค่จุดของเราเหมือนเป็นกบในกะลาคือเก่งแค่เป็นแบบหัวหมาอะไรอย่างนี้หรือเปล่าเราแบบถ้าเราไปแข่งกับคนแบบในโรงเรียนระดับประเทศทั่วไปอย่างเงี้ยเราจะสู้เขาได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยพี่ก็เลยตัดสินใจสอบโรงเรียนเตรียมศิลป์เยอรมันเพราะว่าคนสมัครน้อยสุดเพราะยังไงฉันต้องเข้าที่นี่ให้ได้แล้วพี่ก็เลยสอบได้แต่ตลกมากเพราะว่าภาษาอังกฤษพี่ไม่ได้เลยคือภาษาอังกฤษพี่แบบโอ๊ยโง่มากเรียนผ่านมา3 ปีก็ยังฟังฝรั่งพูดไม่รู้เรื่องนี่ซึ่งนี่มันเป็นปัญหาของระบบการศึกษาของเด็กไทยนะเพราะว่าเขาอะการเรียนภาษาอังกฤษอะเขาไม่เคยสอนให้เราcommunicate แต่เขาจะสอนให้เราจำแล้วก็อ่านการเรียนภาษาอังกฤษมันต้องเรียนด้วยหูแต่เขาสอนให้เราเรียนด้วยตาซึ่งมันเป็นการเรียนที่ผิดแล้วพอพี่จบเตรียมปุ๊บพี่เข้าอักษรตอนพี่เรียนที่อักษรจุฬาตอนที่พี่สอบอะตอนนี้มันแบบหลายปีแล้วแต่ก็ของแต่ก็ปี 2004 เนาะก็แก่แล้วว่าพี่สอบพี่ติดอักษรจุฬาด้วยคะแนนอังกฤษแค่74แล้วเพื่อนคนอื่นอะ95 98 93พี่แบบตายแล้วกูจะไปสู้เขาได้ยังไงวะแล้วพอพี่เข้าไปอักษรพี่ก็เลือกจริงๆอยากเลือกเอกละครเพราะว่าชอบวงการบันเทิงสนใจทางด้านนี้อะไรอย่างเงี้ย
แต่พอไปเรียนเทอมแรกปุ๊บวิชาแรก fundamental acting ได้เกรด B เลยค่ะพี่เลยไม่เอาแล้วเปลี่ยนใจเพราะว่าพี่ไม่เคยชินกับการได้แบบ B อย่างเงี้ยมันคือเกรด 3ซึ่งเราไม่เอาเข้าใจป่ะเราชอบเห็นเกรด 4อาจารย์อะไรช่วงนั้นอาจารย์สดใสมีไหมชื่อโอ้ไม่อาจารย์สดใสมีแต่ว่าแกไม่ได้สอนพี่เรียนกับอาจารย์ตีดาวอภัยวงศ์แล้วพี่ก็เลยมาเลือกเอกอิงก็ได้แล้วก็จบเอกอิงมาด้วยคะแนนแบบรุ่มดอนคือรู้สึกได้เองกิจอยู่2ตัวมั้งเพราะมันตัดตามเคิร์ฟจะเรียนเอกอิงนะที่เหลือก็คือ B บวก B อะไรเงี้ยช่วงนั้นก็เลยเป็นช่วงที่เหมือนแบบ used to การได้เกรดที่ไม่ใช่เกรด 4ทั้งที่ตอนเด็กๆแทบจะไม่เคยเห็นอันอื่นที่ไม่ใช่เกรด 4เลยคือมีอยู่พี่จำได้ตอนม.5 เทอม 2พี่อยู่โรงเรียนเตรียมเหมือนไม่ได้สนใจเรียนไปเทียบไม่สนก็สนใจเรียนแต่ว่าไม่รู้เกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรขึ้นนั่นอ่ะคือเทอมที่พี่ได้เกรดน้อยที่สุดในชีวิตพี่ได้ 3.2 พี่จำได้เลยนะพี่นั่งรถตู้กลับบ้านจากโรงเรียนอาจารย์สมศรีแล้วสมัยนั้นยังใช้ PCT อยู่พี่โทรหาแม่พี่ยังจำได้เลยพี่บอกเพราะว่ารู้เกรดแม่ผ่านได้เกรด 3.2 อย่างเงี้ยแล้วคือแม่บอกตอนแรกคิดว่าใครตายหรือเกิดการแบบมีการใครทำอะไรพี่แต่คือที่พี่ได้เกรดไม่ดีมันคือแบบผิดหวังกับตัวเองอะแล้วหลังจากนั้นพี่ก็ไม่เคยได้เกรดแบบอะไรแบบนี้อีกเลยจนพี่มาเรียนฮาร์วาร์ดอะพี่เข้าก็ตอนที่พี่แก่แล้วเนอะพอตอนพี่เรียนเทอมแรกอะพี่บอกพี่เลือกวิชาที่ง่ายหมดเลยรู้ปะเพราะพี่รับไม่ได้ที่จะได้เกรดที่ไม่ใช่เกรด 4จนน้องพี่บอกพี่ว่ามึงอายุเกือบ40แล้วอะมึงยังเรียนเอาเกรดไปทำไมวะไม่มีใครสนใจต้องเรียนเอาความรู้ดิแล้วพอเทอมที่2อะคือเทอมแรกพี่เรียนมาพี่ก็ได้ A หมดแต่พี่ไม่ได้ความรู้อะไรใหม่เลยแล้วพี่แบบโหเราจะมาเรียนทำไมวะเพื่อแล้วเราเสียเวลาเสียโอกาสทางชีวิตทางการทำมาหากินแล้วมาเรียนเราไม่มีความรู้อะเทอมที่2พี่ก็เลยเรียนวิชาที่แบบเหมือนอยากวิชาที่เราอยากรู้จริงๆแล้วอยากได้ความรู้ก็ผลเป็นตามที่คิดไม่ได้เกรด ไม่ได้ B บวกบ้างอะไรนี้บ้างอะไรเงี้ยซึ่งแม่พี่มีวิชาหนึ่งตลกมากพี่เรียนกับอาจารย์ที่เป็นเหมือนผู้ว่าการรัฐแมสซาชูเซตส์เก่าแล้วพี่ก็มันเป็นวิชาแบบว่า running for office อะไรอย่างเงี้ยแล้วพี่ก็ได้คะแนนเต็มมาตลอดแล้วก็มีอยู่ 2-3 ครั้งที่พี่ได้9กับ 9.5 อะไรเงี้ยแล้วพอตอนปลายเทอมอ่ะพี่ได้ 97.5 แล้วพี่ได้ B บวกแล้วพี่บอกแม่พี่ยังจำได้เลยวันรับปริญญาแล้วแม่พี่บอกว่าไหนอาจารย์อยู่ไหนเขาไปคุยกันซิว่าเป็นผมแม่นี่เราไม่ได้อยู่โรงเรียนแบบวัดดอนหวายที่จะเข้าไปคุยกับอาจารย์ได้อาจารย์เป็นผู้ว่าการรัฐแมสซาชูเซตส์เขาไม่ได้แบบมาให้แม่โวยวายเรื่องเกรดได้ง่ายๆอย่างนี้นะแล้วทำไมเราไม่ถามเขาพี่ก็อีเมลไปถามแต่เขาก็ไม่ตอบอะยังไงก็อย่างนั้นจริงๆมันก็ไม่ได้มีผลอะไรหรอกเกรดก็ไม่เคยมีใครถามแต่พี่ก็ยังแบบคือจุดหนึ่งที่พี่ยังนี้ไม่ได้อะพี่ไม่สามารถจะ let it go ตรงนี้ได้เพราะว่าพี่รู้สึกว่าพี่ใช้เกรดเป็นเหมือนตอนเราเด็กๆเรารู้สึกว่าเกรดเป็นแบบทุกอย่างเป็นคุณค่ะเป็นแบบ how much your worth it's แบบเกรดเธอได้เกรดอะไรคือนั่นคือคุณค่าในตัวเราอะแต่ตอนนี้มันไม่ใช่อย่างนี้แล้วไงแต่เวลาพี่คุยกับ therapist พี่ก็ไม่เคยเอาเรื่องนี้ออกนะเพราะว่าพี่ก็ยังอยากได้เกรดดีอยู่ดีเข้าใจว่าถ้าพี่คุยกับเขาอะแล้วพี่ก็จะแคร์กับเกรดน้อยลงมันก็จะไปเหมือนเข้าไปแบบในฝั่งลากลึกว่าเอ๊ะทำไมฉันถึงยังแคร์เกี่ยวกับเรื่องเกรดอยู่แต่พี่เราพี่ก็จะแคร์น้อยลงแต่พี่ก็ยังไม่อยากแค่น้อยลงอะเพราะพี่ชอบเรียนหนังสือแต่อยากรู้ว่ามนุษย์คนหนึ่งที่ฝันอยากเข้าฮาร์วาร์ดอะเพราะว่าอะไรคือสำหรับเตยมันยากมากอะมันยากจริงๆมันยากและโดยเฉพาะที่เด็กที่เรียนโรงเรียนไทยเรียนแบบอะไรอย่างนี้มาซึ่งถ้าพี่อะมีโอกาสในชีวิตเหมือนคนอื่นคือถ้าพี่ได้เรียนอินเตอร์หรือพี่อะไรเงี้ยพี่คิดว่าพี่เข้าได้ตั้งแต่ college แล้วซึ่งเหมือนแบบอันนี้เราก็พูดกันตามตรงนะการเข้าตอน grad school อะมันง่ายกว่าตอนเข้า college ตอนเรา18พอตอนเรา18อะอายุเท่ากันหมดม.6 เราจะทำประสบการณ์อะไรในชีวิตมามากมายก็ไม่ได้ต่างกันเขาก็เลยจะต้องใช้แบบผลการเรียนในการวัดหรือผลคะแนนสอบในการวัดอะไรเงี้ยแล้วก็อาจจะมี extra curricular activity บางอย่างที่เราทำที่เราจะใช้วัดได้ว่าเราเด่นกว่าคนอื่นแต่พอเราโตขึ้นเราไปเรียนระดับปริญญาโทเนี่ยเราไปทำอะไรกับชีวิตมามากมายอย่างเนี่ยเตยมีรายการYouTube ซึ่งสิ่งที่ Harvard เขาหาคือเขาจะหาคนที่จะเป็น the next generation of the world leader ถ้าเราตอนเด็กๆอะแบบช่วง college พวก undergrad อะเนาะเขาก็จะโฟกัสพวกแบบ academic excellence ว่าใครเรียนเก่งแต่พอปริญญาโทเนี่ยสิ่งที่เขาจะโฟกัสคือ leadership ถ้าเราสามารถ
แล้วสิ่งที่เขาหาคือ diversity และอย่างโรงเรียนบางโรงเรียนขึ้นอยู่กับโรงเรียนอะไรที่เราอยากเรียนอย่างพี่เรียน Kennedy School ใช่ป่ะ Kennedy School ก็คือเป็นโรงเรียนแบบ School of Government ค่ะซึ่งคนที่ทำที่นั่นก็คืออาจจะเป็นคนทำงาน NGO มาหรือเป็นทำงานพวกราชการหรือเป็นทูตเป็นอะไรเงี้ยอาชีพอย่างพี่มันก็มีไม่มากไงหนูมันก็เลยคิดว่าโอเคแบบเยคนนี้สามารถ bring diversity มาได้ก็เลยเขาก็เลยเลือกเข้ามาอะไรเงี้ยปัจจุบันพี่ป่านทำธุรกิจอะไรบ้างทำหลายอย่างมากงานหลักๆของพี่คือการทำดีลนะคือการที่พี่เอาดาราไทยไปต่างประเทศอะไรเงี้ยก็คือเป็นการทำดีลในลักษณะที่ว่าพี่เอาดาราโดยเฉพาะสมัยนี้พี่เอาดาราที่มี engagement อะไปต่างประเทศเพราะว่าอย่างบางทีอะดารามันเยอะคนมีชื่อเสียงแบบมีเยอะแยะมากมายทั่วโลกแต่อะไรแล้วแบบถามบางทีถ้าเขาอยู่สมมติอยู่ที่ซาอุอย่างเงี้ยเขาก็ไม่รู้จักหรอกว่านางกนางขอนางเอนางบีนี่คือใครจะดังกว่าใครจะเอลิสใครจะไม่เอลิสสิ่งที่มันสามารถ measure ได้เลยแล้ว monetize ได้เลยก็คือ engagement เอาไปจ่ายเงินเท่านี้ได้เลย engage ทันทีลูกค้าแฮปปี้อะไรเงี้ยไม่ใช่ดีลแค่ดาราอย่างเดียวแล้วก็ทำดีลในเรื่องอย่างอื่นด้วยอย่างพี่ทำพี่ไม่รู้พี่พูดได้เปล่าบางอันอย่างสมมติแบรนด์อินเตอร์แบรนด์อันนึงอยากจะทำคอลแลบกับดีไซเนอร์ที่มันมีที่แบบมีชื่อเสียงคนนึงพี่ก็ทำดีลนั้นอะไรอย่างเงี้ยจ้ะความยากของอาชีพนี้คืออะไรคะก็คือโดนคนเป็นงูก็คือโดนตัดตอนออกอะไรอย่างเงี้ยจากการทำซึ่งพี่ก็โดนบ่อยพี่ก็เรียนรู้แบบบทเรียนจากตรงนั้นว่าสมัยก่อนพี่ก็จะเน้นเร็วทำเลยปุ๊บไม่โดยที่ไม่ได้ใส่ใจเรื่องทำเอกสารไม่ได้ใส่ใจเรื่องอะไรเงี้ยแต่จากประสบการณ์การโดนงูโดนตัดตอนโดนอะไรงี้บ้างซึ่งจริงๆก็ไม่ค่อยมีคนกล้ากับพี่เท่าไหร่แต่ก็มีคนกล้ามันก็เลยทำให้พี่เรียนรู้ว่าพี่จะไม่ทำงานอะไรจนกว่าเปเปอร์จะสายทุกอย่างจะสายใช้ความไว้ใจอย่างเดียวไม่ได้ต้องเอาเอกสารมาด้วยเพราะมันแบบเป็นความผูกพันทางกฎหมายเนาะชอบคำว่าทางผูกพันทางกฎหมายแต่ก่อนพี่ไม่สนแต่ก่อนพี่ปุ๊บตกลงเอานี้ใช่ไหมปุ๊บตัดพอตอนหลังมึงกูโดนงูนี่อะไรเงี้ยคือมีตลกมากเลยนะมีแบบพี่แนะนำให้คนรู้จักกันเป็นบริษัทรองเท้าแนะนำให้เขารู้จักกันปี2018แล้วพี่บอกว่าถ้าเกิดเธอขายบริษัทอะไรอย่างนี้ให้กันแบบเป็น100 ล้านแบบเธอแบ่งคอมมิชชั่นให้ฉันด้วยนะกี่เปอร์เซ็นต์แล้วก็คุยกันทาง WhatsApp แล้วเสร็จปุ๊บเรียบร้อยพี่ก็พุทเขาอินทัชกันแล้วก็ผ่านไป all this year แล้วพี่ก็ลืมจนพอมาปี2022เขาขายบริษัทให้กันแล้วพี่ก็เลยแบบพอขายแล้วเขาประกาศพี่ก็เลยแบบพี่ลืมไปแล้วว่าพี่แนะนำให้เขารู้จักกันแล้วพี่ก็เลยกลับไปดูเทคว่ากูเป็นคนแนะนำนี่หว่าแล้วไหนค่าแบบค่าคอมค่าแบบ introductory fee กูคือโดนตัดตอนแล้วพอพี่พิมพ์ไปโวยวายไปไม่มีใครตอบพี่เลยไว้ทั้ง2 คนแต่ก็ให้รู้ไว้ไงว่าเป็นงูอะไรเงี้ยก็เลยในอนาคตก็จะไม่ทำงานด้วยกันอีกบทเรียนที่มีค่าที่สุดตั้งแต่การทำงานมาของเราคืออะไรคะพี่ว่าต้องเรียนรู้การเดลิเกตงานคือพี่เป็นคนที่แบบ one woman operation คือพี่จะทำงานทุกอย่างด้วยตัวของพี่เองแล้วก็ทำให้เร็วที่สุดแล้วคนผู้ช่วยพี่หรืออะไรเงี้ยแบบพี่อย่างเนี้ยพี่เพิ่งจ้างน้องมิงมาเป็นครั้งแรกพี่พยายามที่จะเรียนรู้กับการเดลิเกตงานเพราะว่าอย่างงานอย่างเรามันเหมือนเป็นเชิงมันการทำเงินมีอยู่4 ประเภทคือ1เป็นลูกจ้างพนักงานบริษัทอันที่2คือเป็นฟรีแลนซ์เราไม่ได้เป็นลูกจ้างใครละแต่ว่าเราก็ต้องทำงานเพื่อที่ได้เงินอันที่3คือ create ระบบบริษัทหรือให้ system ทำเงินให้เราใช่ปะก็คือการมีบริษัทมี product มีแบบอะไรอย่างนี้และอันที่4คือใช้เงินทำงานให้ก็คือการลงทุนต่างๆพี่ยังอยู่ในประเภทที่2อยู่คือพี่ต้องทำงานพี่จะต้องทำงานแบบ actively เพื่อที่พี่จะได้เงินแต่ถ้าพี่ถ้าทุกอย่างยังอยู่ในตัวพี่อยู่พี่ก็จะสเกลอัพไม่ได้การที่พี่เดลิเกตมันก็จะทำให้พี่สเกลอัพได้มากขึ้นแต่ในขณะเดียวกันพี่ก็ยังอาจจะมีแบบ trust issue อยู่อันนี้คือบทเรียนของพี่นะว่าบางทีเราไว้ใจคนไปแล้วคนแบบแบบไม่ได้ซื่อสัตย์กับเราเหมือนที่เราแบบไว้ใจเขาอะไรเงี้ยมันก็เลยทำให้พี่อาจจะแบบ hold back นิดนึงธุรกิจพี่ก็เลยยังจะสเกลอัพได้ค่อนข้างที่จะยากนิดนึงยากอยู่แต่มันก็ได้เราก็เปลี่ยนแผนจากการที่ increase unit เป็น increase price แทนก็เราก็จะโฟกัสเฉพาะกับโปรเจกต์ที่เราทำเงินได้มากกว่าสนใจพอยนี้มาก
แต่ว่าเข้ารายการเตยเรื่อง trust issue แต่ว่าทุกคนต้องเจอในมนุษย์อีเวนต์เตยแต่ว่าปีนี้เตย slow down มากจะเมื่อก่อน2 ปีก่อนอะเตยวางโปรเจกต์ทุกเดือนตอนนี้เตยยอมที่จะบางเดือนเตยเงียบบ้างแต่เตยรู้สึกเซฟโซนเป็นปีเตยเดินช้ามากเพราะเตยมีปัญหาใหญ่คือ trust issue แล้วเตยลดคนเหลือไม่กี่คนแต่หันไปแล้วรู้สึกว่าเนี่ยแหละคนของเราปลอดภัยแล้วเตยยอมช้าแต่อยากรู้ว่าเรื่อง trust issue คุยกับเทอราพิสยังไงบ้างคะคุยยากแล้วก็พี่พูดเลยว่าบางทีมันก็เป็นแผนในใจของคนหลายคนนะแต่พี่มองว่าจากสมัยก่อนอะถ้าเกิดพี่เจอใครที่เป็นงูหรือเป็นอะไรเงี้ยพี่ก็จะเกิดการโทรแทนทัมเกิดขึ้นแล้วก็เหมือนต้องเขียนแบบก็จะแบบ react ด้วยความโกรธอะไรเงี้ยพอตอนหลังอะพอพี่มาคุยกับ therapist แล้วอะไรแล้วอะพี่เริ่มเหนื่อยกับการที่จะต้องโทรแทนทัมแบบหรือว่าจะต้อง react กับสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วพี่รู้สึกว่าถ้าพี่เอา energy ตรงนี้ไปทำงานตรงอื่นน่ะหรือว่าพี่ก็หาเงินได้มากกว่าที่เงินที่แบบโดนเขาไอ้นี่เอาไปอะไรเงี้ยแต่ถ้าพี่ไม่เขียนเสือให้วัวกลัวมันก็เกิดขึ้นอีกพี่ก็เลยต้องทำบ้างเพื่อที่จะให้มันให้คนเห็นเป็นตัวอย่างแล้วจะได้ไม่กล้าแล้วเวลาพี่ทำพี่ก็เล่นใหญ่แต่พี่ก็ไม่อยากทำไงเพราะพี่เหนื่อยอะอยากจะเอา energy ไปทำตรงอื่นอย่างสมัยก่อนอะเวลาเรามีความโกรธเราใส่ไปแล้วเราทำแล้วเราสะใจแต่ตอนนี้ความสะใจมันไม่มีแล้วไงมันก็เลยแบบเหมือนเป็นงานอีกงานหนึ่งที่ต้องทำไม่ได้เหมือนแบบเบาลูกบอลไปแล้วลูกบอลเด้งกลับมาแล้วแบบเราเกิดความสะใจมันอันนี้มันเหมือนเบาไปแล้วลูกบอลมันตกลงข้างล่างแต่เราต้องทำให้ลูกบอลมันเด้งกลับมาเพราะว่ามันเหมือนเป็นงานชนิดหนึ่งอะซึ่งพี่ก็ขี้เกียจพี่พูดตามตรงการเดียวกับ trust issue trust issue มันขึ้นอยู่กับ experience ที่เราผ่านมาเนาะว่าอย่างบางคนโชคดีพี่ว่ามันทุกคนมีปัญหานี้หมดแหละมันขึ้นอยู่กับว่า the way you see the world การมองโลกถ้าเราเลือกมองในแง่บวกว่าโอเคการที่เราเจอประสบการณ์แบบนี้มันทำให้เราเรียนรู้สิ่งนี้แทนที่จะเรามองในแง่ลบอะมันอาจจะทำให้เรามีความสุขมากขึ้นพี่ก็มองว่าโอเคถ้าเกิดใครอยากจะงูก็งูไปเพราะว่าก็เหมือนเขาก็ทุบหม้อข้าวตัวเองเพราะหลังจากนั้นเขาก็จะไม่ได้ทำงานกับเราอีกชอบคำว่างูมันสั้นแล้วมันเข้าใจง่ายแทนที่เขาจะได้ลองเทอมเพราะว่าเราก็เป็นคนแบบ value loyalty แล้วก็คนที่ซื่อสัตย์กับเราก็ให้ใจเราก็ให้ใจเขาอยู่แล้วเหมือนกันค่ะโอเคถ้าเปรียบฤดูกาลของชีวิตก่อนหน้านี้คิดว่าตัวเองอยู่ในฤดูกาลไหนคะแล้วตอนนี้เราอยู่ในฤดูกาลไหนแบบ winter summer มันขึ้นอยู่ว่าช่วงไหนถ้าช่วงแบบ10 ปีที่แล้วอาจจะเป็นแบบ snowstorm เป็น winter หนักอะไรเงี้ยแล้วก็หลังจาก winter ขอย้อนกลับไปนิดนึงว่าอาจจะเป็น fall คือเหมือนเกิดการปลดปล่อยเอาใบไม้เอาของที่ไม่ดีแบบหรือเอาแบบประสบการณ์ที่แย่ๆ negativity ออกไปจากตัวจริงมัน winter แล้วมันจะต้องแบบ spring เนาะแต่ของพี่อะ winter แล้วขอย้อนกลับไป fall เพราะว่าหลังจากแบบพายุหิมะถาโถมอะไรอย่างนี้มาแล้วเราก็เหมือนปลดปล่อยเอาสิ่งที่ไม่ดีออกไปล้างความรู้สึกที่ไม่ดีออกไปพี่ไม่ค่อยล้างคนมากแต่พี่จะล้างความรู้สึกที่ไม่ดีออกเพราะว่าเราคอนโทรลคนอื่นไม่ได้เนาะในโลกนี้เราคอนโทรลได้คนเดียวคือตัวเราแล้วก็สิ่งที่เราคอนโทรลได้เนี่ยคือ how we react to แบบ the situation หรือว่าแบบเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นเราตอบโต้กลับไปยังไงความรู้สึกเรารู้สึกยังไงซึ่งตอนนี้พี่มองว่าพี่เป็นอาจจะเป็นฤดูไม่สปริงหรือซัมเมอร์ยังตัดสินใจไม่ได้ว่าจะเป็นยังไงเพราะมันเหมือนแบบโอเคแชปเตอร์ใหม่พี่เพิ่งเริ่มต้นพี่ก็อยู่ในจุดที่พี่ก็ต้องแบบมีอะไรที่พี่จะต้องตัดสินใจหลายอย่างเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยตัดสินใจเลือกทางเดินชีวิตอะไรอย่างเงี้ยซึ่งก็เป็นจุดที่พี่ก็ตัดสินใจไม่ได้พี่ก็เลยไม่แน่ใจว่าพี่สปริงหรือพี่ซัมเมอร์ดีเมื่อกี้มีคำหนึ่งที่เลยฟังคือ how you react to the situation อยากรู้ว่ามันมีการตายตัวไหมแบบ situation เนี้ยถ้า let's say ว่าความ suffer ของมนุษย์ต่างกันอย่างเตยบางช่วงบางทีเรา react ด้วยความโกรธใช่เราก็จะรู้สึกว่าก็ไม่เป็นไรนี่แต่ถ้าเรา react ด้วยความดีเรารู้สึกว่าความดีนั้นบางทีมันทำร้ายจิตใจเราอะคำถามคือว่าreact ตายตัวมันมีจุดที่ react ยังไงถึงดีที่สุดพี่รู้สึกว่าการ react ที่ดีที่สุดคือการไม่ react เหมือนแบบอย่างที่พี่บอกอะว่าถ้าพี่กดปุ่มเนี่ยมันจะ trigger อะไรเรากดปุ่มนี้เราโกรธกดปุ่มนี้แล้วสนุกกดปุ่มนี้แล้วมีความสุขกดปุ่มนี้เราอะไรก็ว่าดีใจอะไรเงี้ยแต่ถ้าเรากดไปไม่มีความรู้สึกอะไรเลยนี่ไม่มีใครกดได้มีแต่เราควบคุมตัวเราได้เพราะฉะนั้นการที่ you จะ take your power back อะ
ก็คือการที่เรา neutralize ความรู้สึกของเราทั้งหมดนี่แหละว่าแบบภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่า volatility in emotion เนาะก็คือขึ้นสุดลงสุดขึ้นสูงลงสูงซึ่งพอเราลงต่ำสุดปุ๊บมันข้อดีของตรงนี้คือเราก็จะรู้ว่าแบบ volatility คือช่องว่างอะแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ range ของ emotion อะมันเป็นยังไงแต่ถ้าอยู่ตรงกลางไปอะมันก็จะเรียบๆไปอย่างเงี้ยไม่แบบอาจจะบางคนอาจจะมองว่าน่าเบื่อนิดนึงแต่สำหรับพี่อะพี่เคยขึ้นสุดสูงลงสุดมาแล้วพี่รู้สึกว่าการอยู่ตรงกลางมันเป็นอะไรที่แบบ healthy มากที่สุดสำหรับ mental health ของเราเพราะมันคือไม่รีแอคอะไรเลยการเมนเทนอยู่ตรงกลางต้องทำยังไงให้เราได้เส้นตรงกลางมาสำหรับเวของเรารูปแบบของเราพี่สำหรับพี่คุยกับ therapist เยอะๆสิ่งทุกอย่างที่เราทำอ่ะมันเป็น insecurity อะไรของเราทุกอย่างหรือการที่เรา reaction ของเราทุกอย่างมันมาจากประสบการณ์ของเรา10 ขวบปีแรกของชีวิตเนาะประสบการณ์อะไรก็ตามที่เธอแบบเธอไม่คิดว่ามันจะมีผลกับเราขนาดนี้แต่มันมีคือบางอันมันอาจจะเกิดขึ้นกับเราตอนเด็กๆ2 นาทีอะไรอย่างงี้ก็ได้แต่ถ้าเรายังจำได้อยู่อ่ะมันมีผลกับชีวิตเราบางอย่างมันมีผลอย่างเช่นพี่ยกตัวอย่างให้ฟังตอนพี่เด็กๆอ่ะตอนนั้นพี่ป.3 พี่จำได้พี่น้องสาวพี่อยู่ป.1พี่เรียนว่ายน้ำแล้วพี่ว่ายน้ำเป็นแล้วแต่พี่กลับมาบ้านพี่เห็นแม่ซื้อห่วงยางสวยมากสีทิฟฟานี่บลูเป็นรูปปลาดาวแต่ซื้อมาอันเดียวซื้อมาให้น้องสาวพี่เพราะว่าพี่ว่ายน้ำเป็นแล้วแต่เขายังว่ายไม่เป็นพอพี่ถามแม่พี่แล้วของป่าน่ะแม่บอกว่าไม่ได้ซื้อมาให้เพราะป่าว่ายน้ำเป็นแล้วแต่ว่าปัมมี่น้องสาวพี่ชอบปัมมี่ยังว่ายไม่เป็นพี่ก็เลยบอกว่ะจริงว่ะแต่วันนั้นพี่รู้สึกยังไงก็ไม่รู้พี่อยากทดลองวิทยาศาสตร์พี่เอาเข็มอะไปเจาะห่วงยางเพราะพี่อยากรู้ว่าถ้าเกิดเรายังเอาเข็มเจาะอยู่ตรงรูที่เราเจาะห่วงยางมาโดยที่ไม่ดึงออกอะอากาศมันจะออกมาไหมแล้วมันก็ยังจะแบบฟูอยู่ไหมอะไรเงี้ยซึ่งสมัยนี้เรารู้วิทยาศาสตร์เนอะถ้าพี่เอาไปจุ่มวัสลีนแล้วพี่มาปักมันก็คงยังฟูอยู่แต่ตอนนั้นพี่ไม่รู้ไงพี่ก็เลยเอาเข็มปักแล้วมันก็โป๊ะแตกพ็อปออกมาแล้วพี่ก็โดนแม่ตีเลยเพราะว่าเขาคิดว่าพี่อิจฉาน้องโดยที่พี่ไปเจาะห่วงยางเขาเนี่ยคือพี่อิจฉาน้องแต่จริงๆพี่ไม่ได้อิจฉาน้องพี่แค่อยากรู้จริงๆว่าทำอย่างเงี้ยแบบคือมันคือการทดลองวิทยาศาสตร์หลังจากนั้นเป็นต้นมาสมัยก่อนพี่ก็เลยเล่าเรื่องทุกอย่างที่อยู่ในหัวพี่อยากให้คนอื่นฟังเพื่อว่าเผื่อในอนาคตเหตุการณ์เจาะห่วงยางเกิดขึ้นอย่างเงี้ยมันจะแบบ I get to be the narrator แบบคือเหมือนเป็น of the story that constructed in people's head อะเข้าใจใช่ไหมคือแบบถ้าเกิดคนคือเวลาคนจะ assume อะไรเกี่ยวกับตัวเราอะเขามีอย่างน้อยมี background story ว่ามันคงไม่ทำอย่างนี้หรอกเพราะอย่างนี้พี่คิดบอกว่าตายแล้วเรื่องเจาะห่วงยางนี่คือมีผลกับชีวิตฉันขนาดนี้เลยเหรอก็ไม่คิดเหมือนกันแต่เรื่องพวกเนี้ยพี่ผ่านมาจากการคุยกับ therapist ซึ่งสมัยก่อนพี่คุยกับ therapist แบบ intense มากอาทิตย์ละ4 วัน5 วันบางวัน double session แต่ตอนเนี้ยแบบคือน้อยมากอย่างเดือนเนี้ยคุยแค่ครั้ง2 ครั้งถ้าบางทีก็คุยแค่ให้เขามีรายได้เฉยๆเพราะว่าเขาก็ช่วยพี่มาเยอะอะเนาะเราก็ไม่อยากให้รายได้เขาหายไปสมมติว่าทางออกของเทอราพิสที่ฟังเรื่องห่วงยางของพี่ป่านอะทางออกของเขาให้เราทำอะไรอะเราไม่ต้องทำอะไรคือแค่เรา self aware เราก็รู้แล้วว่ามันมาจากอะไรเข้าใจที่พี่พูดปะคือเราไม่จำเป็นตอนแรกพี่คิดว่าการ unlock อะการปลดล็อกคือการต้อง break down crying หรือว่าต้องแบบ react อะไรบางอย่างแต่บางทีแค่เรา self aware ว่าที่ฉันชอบเล่าเรื่องราวให้คนอื่นฟังมากมายเนี่ยเป็นเพราะเรื่องห่วงยางนี่มาก่อนมันก็ทำให้ในอนาคตพี่ก็จะไม่เล่าแล้วเพราะว่าก่อนที่พี่จะเล่าปุ๊บมันเหมือนแบบเรา self aware แล้วว่ามันมาจากเหตุห่วงยางนี่เองซึ่งพอเรารู้ต้นต่อของมันอะ where it stem from อะมันก็เหมือนปลดล็อกไปแล้วในตัวนั่งอยู่แล้วนึกถึงตอนเคยมีภาพเหตุการณ์หนึ่งตอนเด็กที่มันสะเทือนใจมากอยู่เหตุการณ์เดียวเลยนะพอพี่ป่านบอกว่าอีเวนต์เสี้ยววินาทีอะแล้วแต่มีอันนึงโผล่ขึ้นมาใช่ปะแต่ว่าความทรงจำดีๆก็เต็มมันเยอะอยู่แล้วแหละแต่มันจะมีอันนึงที่มันมีผลอะไรกับเราปะวะมันมีแน่นอน1,000,000%หรือแม้เพราะว่าอะไรก็ตามที่มันไม่ได้มีผลกับเราจำไม่ได้เราจำไม่ได้แต่ถ้าเราจำได้มันต้องมีผลกับเราแน่นอนแต่ว่าเตยอาจจะยังไม่รู้ว่ามันมีผลกับเรายังไงถ้าเราจำได้อย่างแบบพี่จำได้ว่าเพื่อนแม่พี่เหยียบเท้าพี่ตอนพี่แบบ3 ขวบอะไรเงี้ยมันมีผลแน่นอนว่าแต่เราก็ไม่รู้ว่ามันมีผลยังไงนอกจากโอเคฉันมีปัญหาเรื่องนี้ฉันอยากจะ fix ลองย้อนกลับไปดูซิว่ามีเหตุการณ์อะไรที่ทำให้ยูรู้สึกอย่างนี้บ้างที่ยูยังจำได้อะไรเงี้ยพี่คุยมาเยอะพี่ก็เลยรู้คือพี่เป็นแบบ therapist ให้คนได้เลยอะในวัยเท่านี้ค่ะความสุขคืออะไรคะนี่ไงในวัยรุ่นในวัยเท่านี้เหมือนแก่ให้อภัยน้องด้วย refuse to be old นะความสุขคือการไม่ต้องทำอะไรเลยอยู่บ้านเฉยๆออกกำลังกาย
คุยโทรศัพท์กับเพื่อนดูอะไรที่ชอบแล้วก็กินข้าวเนี่ยแหละคือความสุขจริงๆความสุขมันไม่แพงเลยนะไม่ได้หายากเราไม่จำเป็นต้องแบบมีอะไรหรูหราคือความสุขคือแบบ the simplest thing in life อะเหมือนย้อนกลับไปว่าสิ่งที่ทำให้เรามีความสุขตอนเราเด็กๆอะมันก็ทำให้เรามีความสุขตอนเราอายุเยอะขึ้นพี่ยกตัวอย่างง่ายๆเลยอย่างสมัยก่อนบางทีเราพยายามควบคุมอาหารอยู่แต่โอ้อยากกินจังเลยไอติมอะอยากกินจังเลยของทอดอะเพราะอะไรเพราะว่าอย่างสำหรับพี่ส่วนตัวนะตอนพี่เด็กๆอะเวลาพี่กินไอติมกับของทอดหลังเลิกโรงเรียนโอ้โหเป็นอะไรที่มีความสุขมากเราอะ relate อาหารอารมณ์ที่แบบได้กินจากความสุขที่เราได้จากการกินอาหารอะไรนะเขาเรียกว่าอารมณ์ที่เราได้จากการกินอาหารประเภทนั้นกับความสุขทุกวันนี้ยังเป็นเลยเวลาเศร้าๆต้องกินไอติมประมาณนั้นอะอย่างนั้นอะตอนเด็กๆจำได้เลยอะเตยอะกินไอติมทุกกลางวันแล้วมีวันหนึ่งได้ไม้ไอติมฟรีสมัยก่อนไม้แดง7 ไม้ในกลางวันเดียวจำได้จนถึงตอนนี้รู้สึกว่าตอนนี้โชคดีมากที่สุดในโลกโชคดีเรารู้สึกว่าต่อจากนี้เวลาเครียดก็กินแต่ไอติมก็เลยเข้าใจว่าอาหารน่ะมันรีเลทกับความรู้สึกเราตอนโตด้วยความสุขในวัยเด็กนั้นอ่ะคือบางทีอ่ะพี่ทำอะไรที่มันแบบโอ้โหออกกำลังกายพี่เป็นพวกบ้าพลังบางทีตอนที่พี่อยากจะลดความอ้วนใช่ป่ะพี่ลดมา10 โลพี่ออกกำลังกายวัน5 ชั่วโมงแล้วพอพี่ออก5 ชั่วโมงตอนนั้นมันก่อนมีการปักพุงเนาะตอนนี้มันมีตัวช่วยเยอะสมัยก่อนตอนนั้นมันไม่มีการปักพุงพี่ก็ออกแล้วพอพี่ก็ออกปุ๊บพี่ไปกินของทอดพี่ไปกินไอติมอะไรเงี้ยพี่แบบนี่มัน counter productive นี่หว่าเกิดอะไรขึ้นคุยกับ therapist เห็นปะทำอะไรไม่ได้คิดอะไรไม่ออกก็โทรหา therapist ก็เลยรู้ว่าเรา relate อารมณ์บางอย่างกับอาหารบางอย่างมันก็เลยทำให้อยู่เวลาเรามีความรู้สึกบางอย่างในช่วงหนึ่งเราก็เลยไปกินอาหารชนิดนี้เพื่อที่จะดึงความสุขกลับมาโอเคถามแง่มุมความรักได้บ้างได้เนาะได้ความรักเพราะรายการเตยส่วนใหญ่ฐานแฟนความรักเยอะคราวนี้ก็เลยอยากรู้ว่ามุมมองความรักที่ดี perception ของคำว่ารักที่ดีต้องเป็นยังไงบ้างคะความรักที่ดีเหรอพี่อะตอบยากนะเพราะพี่ไม่ค่อยแทบจะไม่ค่อยเจอความรักที่ดีเลยหนูตอบยากจริงถ้าจะพูดว่าความรักที่ดีก็คือความรักที่ไม่ต้องการอะไรตอบแทนเนี่ยมันเป็นความรักที่เราได้จากพ่อแม่อย่างเดียวปะความรักหนุ่มสาวหรือความรักแบบเพื่อนหรืออะไรโตมาอะไรเงี้ยมันไม่มีหรอกที่แบบเราไม่ต้องการอะไรตอบแทนอะเราเห็นบางทีบางคนเลิกกับแฟนเก่าแล้วเคยซื้อของแพงๆให้พอเลิกกันเอาของคืนเพราะว่าอะไรเพราะบางทีเนี่ยคือคอนดิชันนะฉันให้เธอไปเธอต้องรักฉันเข้าใจว่ามันเป็นแบบ conditional love มันไม่มี unconditional love หรอกเธอไม่รักฉันเอาของฉันคืนมาหรือว่าเพราะฉะนั้นมุมมองความรักก็พี่ว่ารักตัวเองให้มากที่สุดอะรักคนอื่นได้แต่ต้องรักตัวเองให้มากที่สุดแล้วอย่าไปรักคนอื่น ในจุดที่ว่าทำให้ตัวเองเสียใจอย่าเอาปุ่มกดความสุขปุ่มรีโมทคอนโทรลความสุขไปให้คนอื่นเอาเก็บไว้ที่ตัวเราแล้วเรารักเขาได้นะแต่ว่าคนกดคอนโทรลอิโมชันอะเราต้องเป็นคนอินชาร์จเราต้องเป็นคนอินคอนโทรลของตรงนั้นชอบคำว่ากดอิโมชันเรามีกลุ่มนั้นของเราเพราะบางทีอ่ะเราเสียใจแฟนหรือว่าคนอื่นหรือคนที่เรารักทำให้เราเสียใจเพราะว่าเราเอาคุณค่าของเราอะแบบ your self worth อะภาษาอังกฤษถ้าพูดภาษาอังกฤษคือ you equate your self worth to however the other person see you ถ้าเกิดแบบโอเคคุณค่าของเราเท่ากับสิ่งที่เขาเห็นเราถ้าเกิดเขาเห็นเราว่าเรามีคุณค่าเราก็มีคุณค่าถ้าเขาไม่เห็นเราว่ามีคุณค่าเราก็ไม่มีคุณค่า who are you แบบคือมึงเป็นใครอะที่จะมีสิทธิ์มากำหนดคุณค่าของกูอะแต่ที่เขามีสิทธิ์กำหนดคุณค่าของเราเพราะอะไรเพราะว่าเราอนุญาตให้เขากำหนดคุณค่าของเราไงถ้าเราไม่อนุญาตเขาก็ไม่มีสิทธิ์ทำไมถึงไปเมดกาลาได้เราแบบอยากฟังรายละเอียดคือจริงๆอะมันเป็นความฝันของพี่ตั้งแต่พี่เด็กๆเลยแล้วแบบพี่ก็ work on this since 2015 อะไรอย่างเงี้ยแล้วพี่ก็มันก็มี relationship บาง relationship ซึ่งถ้าอยู่ผ่าน relationship นี้อยู่จะได้อันนี้พี่ก็ work on it ตั้งแต่ตอนนั้นมาจนพี่ได้ไปอะไรเงี้ยเป็นเด็กมีความฝันเปรี้ยวอยู่นะเปรี้ยวทำไมความฝันไม่ได้เด็กขนาดนั้นเป็นเด็กแบบปี2005อะไรเงี้ยไม่ได้เด็กขนาดแบบเด็กเล็กๆเพราะว่าตอนนั้นเราก็เป็นเด็กวิ่งเล่นกระโดดยางอยู่เราไม่รู้ว่ามันคืออะไรแต่พอเรารู้ปุ๊บเราก็อันนี้เลิศเว้ยอันนี้เลิศแบบอยากไปแต่แบบมันไม่ใช่เหมือนว่าคือตอนนั้นเรายัง driven by negativity อยู่เนาะการไปตรงนั้นมันก็เหมือนว่าแบบ fuck you to คนที่แกล้งเราตอนเราเด็กๆอะว่า
พอตอนพี่เด็กๆเนี่ยอย่างที่พี่บอกคือพี่ต้อง trade favor for friendship เนาะโกของพี่ก็จะไม่เคยเป็นเงินทองไม่เคยเป็นชื่อเสียงแต่อยากเป็นคนคูลอะอยากเป็นอยู่ในกลุ่มที่ใครๆก็อยากจะเป็นเพื่อนกับเราหรือแบบอะไรอยู่ในกลุ่มคนคูลอะนั่นคือโกของพี่ตอนนั้นจริงๆไม่ได้คิดเยอะอะไรกว่านี้เลยบอกอ๋อนี่คือโกในเป็นโกในชีวิตที่แชร์โลมากสำหรับในระยะเวลาตอนนั้นนะมองย้อนกลับไปอันนั้นคือ primary goal ซึ่งอันนี้ก็คือเป็นเหมือนแบบตอบโจทย์นะขณะนั้นโอ้ยตอบโจทย์ว้าวนะว้าวอยู่เพราะว่ามันต้องฟาดกันแรงขนาดเม็ดกาล่าถึงฟาดความรู้สึกอะพี่อะจำได้ว่าตอนแรกที่พี่ไปอะพี่ยังอ้วนอยู่เลยนะน้ำหนักพี่ตอนนั้นประมาณ64กิโลแล้วพี่ก็ไปออกกำลังกายที่แบบเหมือนแบบซัดแคมป์ที่เชียงใหม่เพื่อที่จะไปลดน้ำหนักอะเราก็ลดได้แต่ก็ได้แค่นั้นอะคือเรามาย้อนดูกับหูแบบหน้าเหมือนสูบลมเข้าไปเลยยังกลับไปเป็นคนนั้นได้อยู่นะเพราะว่าถ้าเรากินเยอะมันก็กลับไปเป็นเหมือนเดิมได้แต่ว่าพอย้อนกลับไปดูเรายังรู้สึกเลยว่าแบบเฮ้ยเราเห็นถึงความพยายามและความตื่นเต้นของเรานะขณะนั้นซึ่งมันเป็นอะไรที่สวยงามมากสำหรับพี่ในตอนนี้เพราะตอนนี้พี่ไม่มีความรู้สึกพี่ไปในแบบที่สุดของในโลกไปหมดแล้วเม็ดไปมา5 รอบ Vanity Fair Oscar Party White House State Dinner คือพี่ไปมาหมดแล้วจนพี่แบบพี่ไม่มีความรู้สึกว่าพี่ดีใจหรือพี่เสียใจหรือพี่ตื่นเต้นคือพี่แบบเฉยๆมากไม่ได้รู้สึกว่าเรานึกถึง excitement ของเราตอนนั้นว่าแบบโหเราเตรียมตัว 3-4 เดือน 5 เดือนบินไปอังกฤษลดความอ้วนไม่บินไปอังกฤษไปทำชุดลดความอ้วนตื่นเต้นกับทุกขณะจะไปเจอดีไซเนอร์ก็ตัวสั่นแบบที่จะไปเจอเขาอะไรอย่างเงี้ยแต่พอตอนนี้พี่ไม่มีความรู้สึกเลยบางทีโอเคส่งชุดมาส่งมาวันนี้ไอ้นี่ขึ้นจะไปเม็ดอีก2 อาทิตย์น้ำหนักขึ้นตอนนี้เหรอไม่เป็นไรก็เอาชุดไปแก้เอาหน้าบวมก็ช่างมันแบบคือไม่มีความตื่นเต้นอีกต่อไปแล้วกับอะไรตรงนี้มีแกปความซัฟเฟอร์ที่เรารู้สึกว่าทำไมเราไม่รู้สึกวะฉันอยากกลับไปตื่นเต้นอย่างนั้นมีบ้างไหมคะไม่มีพอรู้สึกว่าเนี่ยคือ level up in life ต่อไปเราต้องหาอะไรก็ตามที่ทำให้เราตื่นเต้นแต่ข้อเสียของตรงนี้ก็คือสิ่งที่คนอื่นมองว่าเป็นเรื่องน่าตื่นเต้นเรากลับมองว่าเป็นงานเข้าใจปะเข้าใจอย่างเนี้ยโอ๊ยตายละแบบดีจังเลยอย่างช่วงแฟชั่นวีคอย่างเงี้ยพี่บางคนโอ๊ยได้แต่งหน้าแต่งตัวสวยทุกวันเลยไปงานปาร์ตี้เจอดาราอะไรนู่นนี่นั่นสำหรับพี่แบบอีกแล้วเหรอแล้วแบบปีหนึ่ง4 ครั้งแล้วแบบ it's very repetitive คือซ้ำไปซ้ำมาเหมือนไปเหมือนมาอะไรเงี้ยแต่พี่จำได้ว่าตอนเราแบบเมื่อปี 2011 2010 นี่คือสิ่งที่เราอยากทำในชีวิตแต่พอมาตอนนี้เรากลับมองกลับไปแบบอีกแล้วแบบ you see it as a job and as opposed to something fun next step ที่เห็นตัวเองอยากทำอะไรคะพี่อยากจะ give back to the community พี่อยากจะทำอะไรให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในชีวิตในอนาคตเนี่ยนะพี่มีความฝันตั้งแต่พี่ป.5 ว่าพี่อยากเล่นการเมืองป.5 ตอนสมัยก่อนเนี่ยตอนนั้นพี่ป.5 หนูยังไม่เกิดมั้งปี39เลือกตั้งคุณชวนหลีกภัยได้เป็นนายกแล้วที่โรงเรียนพี่มันมีจัดการเลือกตั้งอยู่ก็เลือกตั้งหัวหน้าห้องอะไรเงี้ยแหละแล้วพี่ก็สมัครแล้วพี่ก็ไปหาเสียงแล้วพี่ก็ชนะแบบแลนด์สไลด์เลยพี่ยังจำได้เลยชอบว่าแลนด์สไลด์ว่าป.5 แลนด์สไลด์ได้เพื่อนในห้องมี54 คนพี่ได้43 คะแนนแล้วก็คนที่ได้รองจากพี่ได้แค่7 คะแนนแล้วคนสุดท้ายก็คือได้4 คะแนนหลังจากนั้นเป็นต้นมาพี่ก็เลยอยากเป็นนักการเมืองคือตั้งแต่เด็กนี่คือเป็นความฝันนี่และนี่เหตุผลที่ไปเรียนแบบที่ Harvard Kennedy School เพราะว่ารู้สึกแบบ electrify กับการที่ได้อยู่แบบในสิ่งแวดล้อมอะไรแบบนั้นและสิ่งที่สำคัญที่สุดพี่รู้สึกว่าพี่ได้กับชีวิตมากๆแหละพี่อยากจะทำสิ่งดีๆให้กับคนอื่นยกตัวอย่างตอนนั้นก็ป.5 อีกเหมือนกันตอนพี่ป.5 ขึ้นแท็กซี่35 บาทโหสำหรับเด็กตอนนั้นหรือแบบอะไรนะเฮ้ยมันเป็นเงินเยอะมากเลยนะเริ่มต้นขึ้นแท็กซี่35 บาทตอนนี้ผ่านไปจากปี39ถึงปีนี้กี่ปีละ29 ปีขึ้นแท็กซี่ก็ยัง35 บาทอยู่และอินเฟลชันเงินเฟ้ออะไรต่างๆนั่นนะแล้วเขาอยู่กันยังไงเข้าใจปะโอเคอาจจะแบบจากแต่ก่อนมาก100 กว่าบาทอาจจะขึ้นเป็น300แต่ว่ามันก็ไม่ได้มากขนาดนั้นแล้วเขาอยู่กันยังไงแล้วมีใครช่วยเหลือเขาตรงนี้บ้างแล้วนี่คือแค่เป็นจุดส่วนน้อยแล้วไหนจะมีส่วนอื่นอีกซึ่งพี่มองว่าเหมือนแบบเราอยู่ในจุดที่แบบเราก็ประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งแล้วถึงเวลาเราที่เราจะต้องเอาความรู้ความสามารถที่เรามีพูดแล้วเดี๋ยวจะร้องไห้ไปทำคุณประโยชน์ให้กับแผ่นดินนี้เหมือนกันเห็นน้ำตาอยู่ใช่เพราะว่าพี่แบบพูดแล้วตื้นตันเอาจริงป่ะสัมภาษณ์คนที่มีเยอะๆเตยเจอหลายคนสเต็ปต่อมาที่เตยถามทุกคนมีโกนี้หมดเลย
ว่าอยากจะกีบแบ็กให้คนอื่น ใช่ บ้าง มันว้าวมาก คือถึงจุดหนึ่งเสร็จของชีวิตอะคำว่า give back มาในคนที่พร้อมคือได้มาเยอะแล้วจริงๆอะ พี่ก็ยังได้ไม่เยอะมากแต่พี่อยู่ในจุดที่พี่พอใจพี่ก็ยังต้องรีไลน์จากอินคัมจากตรงนี้เนาะพี่ก็เลยพยายามที่จะ scale up business แล้วก็ดูซิว่าโอเคถ้าเกิดจุดตรงนี้มันอยู่ได้แล้วโดยที่เราไม่ต้องทำอะไรมากอะพี่ก็จะเอาเวลาหรือทุกอย่างที่พี่มีอะแบบมัน dedicate ให้กับการทำอะไรเพื่อสังคม ถ้าเป็นพอยทำเพื่อสังคมพอยแรกที่เรารู้สึกว่าโอเคเราอยากทำให้พอยเนี้ยมันเป็นจุดเริ่มต้นที่มันทำเพื่อคนอื่นมันคือพอยไหนคะ พี่อะเป็นตั้งแต่เด็กๆแล้วเอาทิชชู่มาอีกก็ได้ พี่อะเป็นตั้งแต่เด็กๆ ใช่ แล้ว เอาทิชชู่เหอะน้ำตาไหล ตอน อะ พี่พอพูดถึงอย่างนี้แล้วแบบรู้สึกทัชชิ่งตอนพี่ประมาณแบบป .2 ป .3 พี่เดินกลับจากโรงเรียนพี่แล้วพี่จะเห็นคนแก่ยายแก่แบบหาบเล่อะพวกเราอาจจะเกิดกันไม่ทันแต่ว่าพี่เห็นคนแก่หาบเล่แล้วเอาผักที่เก็บข้างทางมาขายอะพี่ยังจำได้บางทีพี่เดินไปโรงเรียนแล้วพี่เจอพี่กับน้องพี่ไปเหมือนกันแล้วพี่ได้เงินไปโรงเรียนตอนนั้น8 บาท ค่ะ พี่เอาให้ยายหมดเลยคือเป็นอย่างเงี้ยตั้งแต่เด็กๆแล้วพี่รู้สึกว่าเขาว่าต้องการมากกว่าที่เราต้องการแล้วพี่ว่าคนไทยเป็นอะไรแบบนี้เยอะแล้วแบบเขาแก่80 70 80 90 80กว่าอะไรอย่างนี้แล้วเขาไม่ควรที่จะอยู่ในจุดที่จะต้องมาแบบทำอะไรแบบนี้แล้วว่าเขาควรจะอยู่ในจุดที่มีใครเลี้ยงดูเขาไหมหรือว่ามีจุดที่รัฐบาลเลี้ยงดูเขาหรือเราอาจจะมี pension system ระบบบำนาญที่เลี้ยงดูคนชราพวกนี้ไม่ใช่แค่เบี้ยคนชราไม่กี่ร้อยบาทแต่เรื่องที่พี่ policy ที่พี่อยากเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบแบรนด์ดอมมากเลยนะอันนี้คือเป็นอันนึงที่พี่รู้สึกแบบเฮ้ยพี่อยากช่วยอีกอันนึงที่พี่อยากช่วยคือระบบการศึกษาไทยระบบมันไม่ใช่ไทยอย่างเดียวมันอาจจะเป็นที่เอเชียด้วยการเรียนภาษาอังกฤษใช่ป่ะเรียนมาคือทุกวันเนี่ยพี่เรียนภาษาที่3ภาษาที่4พี่พูดได้พี่พอพูดได้เพราะพี่ก็เป็นคนกล้าพูดเหมือนหนูแต่พอบางทีเขาฟังกับเขาตอบกลับมาพี่ฟังเขาไม่รู้เรื่องพี่มีปัญหาในการเข้าใจภาษาที่3ภาษาที่4เพราะว่าพี่เรียนอังกฤษตั้งแต่พี่ป .1 จนพี่อายุ18พี่ถึงเพิ่งจะเรียนเข้าใจยังจำได้เลยว่าเวลาสอบแบบฟังอะไรอย่างเงี้ยแบบโอ๊ยตายแล้วทำยังไงดีเนี่ยเพราะว่าเราฟังไม่รู้เรื่องเรากลัวมากแต่ถ้าเราเรียนภาษาอังกฤษสัปดาห์ละ5 ชั่วโมงอะเราไม่ควรจะกลัวถ้าเราไปเห็นพวกประเทศพวกสแกนดิเนเวียนอร์เวย์สวีเดนฟินแลนด์เยอรมันคนขับแท็กซี่เขาพูดภาษาอังกฤษได้เพราะว่าอะไรพอเขาเรียนรู้โกของเขาคือการสื่อสารไม่ใช่การท่องจำอะไรอย่างเงี้ยมันควรจะได้รับการปฏิรูปหรืออีกอย่างหนึ่งคือสมัยก่อนอ่ะมันอาจจะมีลิมิเตชันทางด้านครูบุคลากรอะไรต่างๆนาแต่สมัยนี้มันมีเทคโนโลยีในการช่วยแล้วอะแล้วพี่ว่าปัญหาต่อไปนะของระบบการศึกษาของเด็กรุ่นใหม่รุ่น Gen Alpha นะคือจะทำยังไงให้ AI ไม่มา eliminate การเรียนรู้ของเราเข้าใจปะเพราะว่าโอเค AI ChatGPT อะไรต่างๆนานาเนี่ยมันช่วยเราทางด้านทำให้ชีวิตเราง่ายขึ้นแต่ในขณะเดียวกันมันก็ eliminate แบบ analytical thinking ความสามารถในการคิดวิเคราะห์อะไรอย่างนี้ของเราเพราะว่าอย่างสมัยก่อนอะเวลาเราจะ brainstorm อะไรต่างๆนานาเราก็ลองคิดเองลองโทรคุยกับเพื่อนบ้างอะไรบ้างสมัยนี้คือถาม ChatGPT อย่างเดียวเลยว่าทำอะไรอะไรเงี้ยอย่างตอนที่พี่เรียนที่ Harvard อะพี่ต้องบังคับตัวเองมากนะว่าอย่าใช้ ChatGPT อย่าใช้ ChatGPT เพราะว่าเรามาเพื่อเรามาเรียนรู้เนาะแล้วถ้าเราใช้ ChatGPT อะเราจะเรียนยังไงแต่เด็กสมัยเนี้ยอะรีบทำให้เสร็จไปแล้วก็ออกแต่การเรียนรู้มันมีหลายแบบแหละมันไม่จำเป็นต้องเรียนรู้ในห้องเรียนอย่างเดียวมันเรียนรู้ข้างนอกก็ได้ AI มันควรจะเป็นตัวช่วยมากกว่าเป็นตัวที่แบบสร้างปัญหาคือทุกวันเนี้ยเตยไม่อยากตายเลยรู้ป่ะเพราะอะไรเพราะว่าเตยขี้เกียจเรียนหนังสือใหม่เตยรู้สึกว่าเตยบริจาค จริงพูดอย่างเงี้ยกับแม่กับทุกคนบอกว่ากูจะมีชีวิตให้นานที่สุดเพราะกูเบื่อชีวิต12 ปีในโรงเรียนคือเตยเป็นเด็กที่เตยรู้สึกว่าเตยเสียเวลาชีวิตไปกับโรงเรียนทำไม12 ปีอยู่ในนั้นแล้วเตยไม่ได้เรียนสิ่งที่เตยอยากเรียนเตยรู้สึกว่าเตยเพิ่งมามีชีวิตจริงๆตอนเตยได้เรียนศิลปกรรมธรรมศาสตร์ที่เตยตื่นเช้ามาแล้วเตยมีความสุขแล้วเตยรู้สึกว่าเตยได้เรียนวิชาที่วันนี้มันเกิดมาเพื่อเราอ่ะคือปกติเด็กมันจะมีเก่งเลขเก่งอังกฤษเตยเป็นเด็กถูกเตยเป็นเด็กที่ไม่เก่งทั้งเลขทั้งอังกฤษทำไม่ได้เลยทั้ง2 อย่างทำไม่ได้เลยแล้วจากนั้นเตยเลยเรียนแค่ศิลปะแม่ให้เรียนศิลปะแต่เด็กแล้วพอตื่นมาที่ธรรมศาสตร์เนี่ยตื่นมาแล้วเราได้เรียนเขียนบทเราได้เรียนกำกับเราได้เรียนแต่งหน้าเราได้เรียนอะไรที่เราเกิดมาเพื่อเรียนอะเรียนจบทำอะไรรู้ป่ะเปิดโรงเรียนแนวชื่อ Little Mom Art คือให้เด็กที่ไม่รู้ตัวเองอะมันรู้ตัวเองตั้งแต่ไม่ต้องไปควานหาแต่เตยรู้สึกว่าเพนพอยต์ด้านการศึกษาคือมันไม่มีพื้นที่ความฝันที่มากพอใช่ตอนพี่เด็กๆไม่เด็กหรอกบางทีพี่แบบเล่น Instagram ถ่ายไปถ่ายมาแล้วบางทีเจอโค้ดว่าบางทีการเป็นพ่อแม่มันก็แบบ you have to be kind to แบบ
ลูกของคุณเพราะว่าเด็กทุกคนน่ะไม่ใช่ว่าทุกคนจะกลายเป็นเอนจิเนียร์จะกลายเป็นหมอจะกลายเพราะมันจะมีเด็กบางคนที่จะเป็นศิลปินบ้างเป็นนักแสดงมีอาชีพต่างๆมากมายเพราะฉะนั้นการที่เราไม่ได้เรียนเก่งไม่ได้หมายความว่าเราจะไม่ประสบความสำเร็จในชีวิตแล้วตอนที่พี่ไปเรียนพี่ยังจำได้เลยตอนที่พี่ไปฮาร์วาร์ดวันแรกสิ่งแรกที่เขาเอามาสอนในแบบไม่ใช่มาสอนคือมาตอน orientation คือเขาเอาแบบ career advancement มาสอนซึ่งเขาก็มาสอนว่าต้องทำเรซูเม่ยังไงตลกมากเลยนะอยู่ดีๆเอาเรื่องนี้มาขึ้นเรื่องแรกเอาทำเรซูเม่ยังไงทำแบบหลังจากนั้นจะสมัครงานยังไงหางานหาอะไรอย่างเงี้ยยังไงพี่คือด้วยความที่เปรี้ยวมากคือเป็นอินนี่คือ rebellious มากพี่ยกมือถามเขาเลยแบบใน300 คนในแบบใน200กว่าคนไม่ถึง300หรอกเปรี้ยวแซบขึ้นมาเลยยกถามว่าถ้าอยู่เข้าฮาร์วาร์ดได้เนี่ยอยู่เป็น top 1% ของคนที่ฉลาดที่สุดในโลกทำไมอยู่ต้องทำงานให้คนอื่นทำไมอยู่ไม่สอนว่า how to start business with แบบ$0 how to do self branding มากกว่าการที่จะมาสอนว่าสมัครงานยังไงไปอินเทอร์วิวยังไงเข้าใจปะทำไมเลยถ้าระบบในโรงเรียนที่แบบเป็นมหาลัยที่ดีที่สุดในโลกมันยังสอนอย่างนี้อยู่แล้วโรงเรียนมันจะมีความหมายไหมแต่ในขณะเดียวกันไอ้12 ปีแรกมันก็คือเป็นเบสิกฟังพูดอ่านเขียนที่เราต้องเรียนรู้เก็ตปะคือเด็กบางคนที่พี่ว่าการเรียนช่วง12 ปีแรกสำคัญแต่การเรียนมหาลัยไม่สำคัญแล้วในยุคนี้นะเพราะว่าการเรียนรู้มันอยู่ได้ความต่างของ study กับ learning คือ learning never end เข้าใจปะเราเรียนนอกห้องเรียนได้พี่มีน้องชายพี่เนี่ยโอ้ยเรียนหนังสือไม่ได้เรื่องไม่ได้เก่งแทบจะต้องเข็นเพื่อที่จะให้จบแบบไฮสคูลเป็นลูกครึ่งฝรั่งโอ้แต่เขาฉลาดมากถ้าเราคุยกับเขาเราจะพี่จะรู้สึกโง่ทุกครั้งที่พี่คุยกับเขาหรือว่าอยู่ในแบบโต๊ะอาหารหรืออะไรเพราะเขาเรียนรู้ตลอดเวลาบางทีฟัง YouTube เรื่องสายพันธุ์ปลาใน Amazon ซึ่งแบบพี่บอกยูอาบน้ำแล้วยูฟังเรื่องนี้for funเหรอนางเราบอกว่าแบบ นี่คือเป็นเรื่อง private ของนางอย่ามายุ่งอะไรอย่างนี้กับนางซึ่งเขาก็ไม่ได้เรียนเก่งในห้องเรียนแต่อย่างที่บอกคือในยุคปัจจุบัน learning never end โอเคถ้าคำถามสุดท้ายถ้าให้พูดสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับเราณเวลานี้ถ้าเป็นข้อคิดในการใช้ชีวิตคิดว่าพี่ปั่นอะไรคือประโยคนั้นคะความสุขคือทำยังไงก็ได้ให้ชีวิตเรามีความสุขที่สุดไม่ว่าจะเป็นคือจริงๆบางทีมันก็ไม่จำเป็นต้องเป็นอะไรชีวิตเราสั้นเนาะเราก็ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับวันพรุ่งนี้เราทำสิ่งที่เรามีความสุขที่สุดไม่ว่าจะเป็นคือบางอย่างมันอาจจะ involve กับการตัดคนบางคนออกไปจากชีวิตหรือว่าการที่เราทำในสิ่งที่บางอย่างเรา society แบบคือสังคมจะ expect ว่าเราอายุเท่านี้เราต้องทำอย่างนี้เราอาจจะต้องโอเคอายุ30กว่าอาจจะต้องแต่งงานมีลูกมีสามีแล้วการแต่งงานอย่างสมัยก่อนเขาก็เชื่อว่าต้องมีผัวเมียเดียวไปตลอดชีวิตแต่อย่างบางทีถ้าเราไม่อยากมีลูกเรามีความสุขกับการใช้ชีวิตตัวคนเดียวหรือถ้าสมมติเราแต่งงานแล้วสามีหรือภรรยาเราไม่ใช่คนที่เราอยู่ด้วยเรามีความสุขอีกต่อไปแล้วตัดเลยคือทำอะไรก็หรือแม้กระทั่งครอบครัวคืออันเนี้ยอาจจะดูแบบ against คนนอมของคนไทยนิดนึงนะเพราะคนไทยก็คือครอบครัวต้องดูแลพ่อแม่เมื่อแก่เฒ่าซึ่งเราควรจะดูแลพ่อแม่เมื่อแก่เฒ่าอะไรเงี้ยถูกต้องแต่ว่าอย่างบางอย่างถ้าคนในครอบครัวบางคนทำให้เกิด toxic แบบ toxic environment สำหรับตัวเราการอยู่ด้วยแล้วเราไม่มีความสุขเราตัดเขาออกจากชีวิตก็ได้อาจจะไม่ได้ตัดออกในแง่ของเรื่องการเงินหรืออะไรก็ตามแต่แบบเรามินิมัลการสเปนไทม์กับเขาเพราะเรารู้สึกว่าพอเราเอาตัวเราเข้าไปอยู่ในสิ่งแวดล้อมเนี้ยมันทำให้ทริกเกอร์สิ่งบางอย่างของเราที่ทำให้เราไม่มีความสุขชีวิตเราสั้นเกินกว่าที่จะให้คนพวกเนี้ยเอาความสุขออกไปจากชีวิตเราได้ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะดีที่สุดขอบคุณค่ะ